หลวงตาว่าท่านี้เหมาะในการฝึกไหมคะเหมาะฮะเหมาะมากเลยฮะเพราะชาตินี้เราสามารถจะเห็นได้หลายเรื่องดีๆสุดๆก็เห็นแล้วสุดๆก็มีในโลกยุคปัจจุบันนะแต่บางยุคไม่เห็นนะฮะถ้าแม่ชีไปเกิดในยุคภาษีนะแม่ชีไม่เห็นแล้วคนทุกข์คนหาเช้ากินค่ำหาโจรอะไรไม่มีนี่หลวงปู่ท่านเล่าหลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังไม่มีเองไม่เห็นโดยเด็ดขาดเองเห็นอย่างเดียวมีแต่ความเพลิดเพลินมีแต่คน รวยมีอยู่สองโลกก็โลกเกิดกับโลกตายนะหาไม่เจอเลยแต่บางยุคไปเกิดในยุคที่กาลียุคเนี่ยเองก็หาคนดีเขาไม่ค่อยจะได้แล้วใช่ไหมในยุคปัจจุบันยังเห็นหมดเลยสามารถจะใช้ตาหูจมูกลิ้นกายบันทึกหรือพิจารณาในการเวียนว่ายตายเกิดได้ดีที่สุดแหละเพราะมันเห็นนะเห็นคนด่ากันเห็นคนตีกันเห็นคนทำความดีเห็นหมดเลย บางคนมาถามหลวงตาจะพิจารณาปัญญาได้ยังไงทำไมจะพิจารณาได้เห็นทุกวันก็โทรทัศน์ก็เห็นในโทรศัพท์ก็เห็นจะไปเปิดเอาแบบทุกๆล่ะเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บกดนิดเดียวก็ขึ้นมาแล้วเห็นหมดเลยศึกษาได้หมดซึ่งบางยุคไม่มีนะเนี่ยไม่มี ทำไม่ได้เนี่ยจริงไหม